วันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำกันนะคะก็เดี๋ยวเริ่มจากล้างกระดูกหมูก่อนนะคะชิ้นมันค่อนข้างจะใหญ่นะคะเดี๋ยวเราจะเลือกแค่ชิ้นเล็กๆหรือหั่นครึ่งดีซุปก๋วยเตี๋ยวเราก็จะใส่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวซองฟ้านะคะใส่ซีอิ๊วขาวใส่เกลือน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะใส่กระเทียมรากผักชีหัวไชเท้าซุปจะล้นหรือเปล่าหม้อเราขนาดไม่ใหญ่นะคะน่าจะล้นแน่เลยอะลองใส่ไปก่อนตักน้ำซุปออกเดี๋ยวเราจะลดไฟนะคะระหว่างรอน้ำซุปนะคะเราก็น่าจะปอกกระเทียมนะคะเอาไว้ทำกระเทียมเจียวเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นกันกระเทียมก็เสร็จแล้วนะคะเราจะทำมันหมูกันต่อนะคะมันหมูโลตัสมันไม่มีเราก็เลยสั่งจากแอปนะคะ เ
เราจะชิมน้ำซุปสักหน่อยนะคะเข้มข้นมากเดี๋ยวตอนเย็นค่อยเติมน้ำสักนิดนะคะอันนี้ก็ได้ละเราจะเจียวกากหมูกันต่อนะคะเราจะขูดแป้งออกนะคะทอดแล้วจะได้ไม่ขมเราจะทอดเกี๊ยวเปล่าๆประมาณ2แผ่นนะคะหั่นครึ่งก่อนที่เหลือก็จะยัดไส้นะคะหมูสับแล้วก็หมักปกตินะคะซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยเราจะลวนหมูสับตั้งไว้เลยนะคะ